หมดยังหมดยังหมดยังครับก่อเสาครับก่อเสาเลยก่อเสาเลยน้ำโคตรแรงนะนี่นะเข้ามาเลยถ้าพี่นี่ออกไหนอ่ะออกหน้าไปเลยหันที่ข้างกำแพงเลยเดี๋ยวมันต้านน้ำครับย้อนกลับหมดเลยไม่ไหวตอนนี้ครับไว้แขนกับไว้ไม่ใช่โอเคยกข้ามเลยนะลื่นนะลื่นนะระวังพยายามไอ้ที่มันนั่งใจเย็นสายเหยียบจะไปเหยียบเอาเสื้อชูชีพไปด้วยเสื้อชูชีพที่ตามมาตรงนั้นขอใส่ฝั่งนู้นหน่อยกดฝั่งนู้นน่ะที่กระเพาะ